พระแม่ธรณีอินเดียเทพีแห่งผืนแผ่นดินผู้ประทานความมั่นคงเชิญขอโชคขอพรขอสิ่งที่ปรารถนาพระแม่ธรณีอินเดียเทพีแห่งแผ่นดินผู้ประทานความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ขอให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้จงมีแต่ความมั่งมีโชคลาภไม่ขาดสายอธิษฐานสิ่งใดขอให้สำเร็จดั่งพลังแห่งผืนดินที่ไม่มีวันหมดสิ้นกดแชร์เพื่อส่งต่อพรนี้และกดติดตามเพื่อรับพลังดีๆในทุกวันค่ะสาธุสาธุสาธุ